อาการไข้มันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่19มีนาไม่ใช่19เนาะประมาณนั้นนะพ่อนะเพราะเราเข้าโรงพยาบาล17มีนา19เนี่ยมันเริ่มไข้ขึ้น40ไม่ลงพอไข้ขึ้น40ไม่ลงเนี่ยหมอเขาก็วินิจฉัยว่าไข้มันขึ้นไม่ลงใช่ไหมสงสัยจะติดเชื้อไวรัสซึ่งเขาก็มองว่าน่าจะเป็นวัณโรคนะคะเพราะมันเหมือนกับปอดมันหายใจไม่ได้เราก็มีความรู้สึกว่าเป็นวัณโรคได้ไงก็สามีได้สูบบุหรี่แต่ว่าผลวินิจฉัยในเบื้องต้นมันออกมาว่าน่าจะเป็นวัณโรคเขาก็เลยบอกว่าในฐานะเป็นภรรยาตอนนั้นเป็นมะเร็งด้วยปีนั้นเป็นมะเร็งเลยนะคะซึ่งให้คีโมอยู่เขาก็บอกว่าให้กลับบ้านเพราะว่าเรากลัวจะติดโรคจากแฟนแต่หนูมีความรู้สึกว่าแฟนหนูไม่เป็นวัณโรคแน่นอนหนูบอกว่าหนูขออยู่แล้วกันก็คือเฝ้ากันอยู่ในห้องเนี่ยนะคะเสร็จแล้วเขาก็ย้ายมาตึกอะไรสักอย่างนึงไอ้ตึกเก่าๆมันเป็นห้องปลอดเชื้อวันที่ไม่ใช่ค่ะตึกอะไรเก่าๆตึกคล้ายๆใกล้ยิ่งศิลาพร้อมพันหรือเปล่าใช่ตึกนั้นนะเสร็จแล้วประมาณ2 ทุ่มนะคะคุณสุริโยเขาก็จะมีอาการแบบเหมือนหายใจไม่ออกใส่ท่อ ICU วันที่20ใช่ไอ้ท่อไอ้นั้น20แล้วก็ย้ายไปตึก14ชั้นย้ายไปตึก14ชั้นแล้วก็ให้ไปอยู่ในห้องปลอดเชื้อจากวันที่20ถึงวันที่27คุณสุริโยยังยกมือได้แต่อยู่ในห้องกระจกหลังจาก27เป็นต้นมาหลับเลยหลับไปเลยแบบหลับไปเลยแบบไม่รู้ว่าอะไรขออนุญาตอย่าเพิ่งเฉลยนะคะว่าสาเหตุคืออะไรเพราะว่าเดี๋ยวให้แนะนำตัวจะบอกว่ามันน่ากลัวเสร็จแล้วเนี่ยดิฉันเนี่ยก็จะเฝ้าสามีอยู่ที่ตึก14ชั้นเนี่ยตลอดทุกวันและก็ทุกเวลาก็คือไม่ได้กลับบ้านเลยนะตอนนี้หมอเนี่ยเขาก็วินิจฉัยว่ามีโรคนี้ประมาณ7-8โรคก็คือขึ้นมาหมดเลยก็รักษาไปเรื่อยหมอไม่เคยบอกว่าจะรอดเลยหมอบอกกับเรากับลูกสาวว่าให้ทำใจไว้เลยทำใจหนักๆเลยนะคะเราก็ถามหมอว่าเป็นอะไรบ้าง1จากที่นอนใน ICU นะคะจะเป็นเส้นเลือดอุดตันมันเยอะมากเลยนะพ่อเนาะคือมันมีอาการน่ากลัวสันนิษฐานสุดท้ายคือติดเชื้อเป็นลักษณะเหมือนเชื้อราเป็นเชื้อที่เกี่ยวกับที่คนเปลี่ยนไตติดแล้วก็ไม่ค่อยรอดค่ะเป็นลักษณะเชื้อราค่ะตัวแรงที่สุดนะคะซึ่งพยาบาลเขาบอกมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามันไม่ใช่เชื้อราตัวเดียวมันมีอีกตั้งหลายเชื้อราใช่ค่ะเป็นเชื้อที่แบบสำหรับคนที่เปลี่ยนไตแล้วก็กินยากดภูมิตัวนี้ถ้าติดเข้าไปเนี่ยโอกาสรอดจะไม่ค่อยมีเปอร์เซ็นต์เลยค่ะคือไม่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดเลยอะค่ะตอนนี้เราเองเนี่ยซึ่งคุณหมอบอกเราให้เราทำใจแต่แรกเลยว่าโอกาสที่เขาจะรอดไม่มีเลยนะคะตอนนี้เราก็คือขอให้หมอแบบดูแลก็คือสู้กันมาตลอดแต่ยาที่ให้ไปมันก็เหมือนกับว่าปฏิเสธตลอดนะคะพอเสร็จแล้วผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆยาที่ให้ไปแต่ละอย่างมันก็เหมือนคนไข้ไม่รับแต่อยู่ๆมามันก็เหมือนกับฟื้นขึ้นมาแล้วคุณหมอวันที่ฟื้นวันแรกคุณหมอบอกว่าให้ทำใจนะเขาอาจจะจำอะไรไม่ได้เลยเขาอาจจะทำงานไม่ได้เลยเขาอาจจะเหมือนกับเป็นเจ้าชายนิทราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าโอเคเอาแต่ว่าพอฟื้นจากห้องตึก14ชั้นนั้นเขาก็ย้ายสามีอยู่มาอย3เราก็มีความรู้สึกว่าทำไมถึงย้ายมาอย3เพิ่งฟื้นวันเดียวเองคุณสุริโยเขาจะสายเหมือนงูแบบเขาก็เลยบอกว่าให้อยู่อย3ดีกว่าถ้าอย3มันเหมือนตรงนั้นมันแรงกว่าเราก็ลงมาอย3เราก็เลยถามว่าคุณพยาบาลอย3เนี่ยถ้าเกิดมาอยู่เนี่ยคือเรานั่งอยู่ตรง ICU ใช่ไหมคะเราจะทราบว่าคนที่ออกจาก ICU มาอย3เดี๋ยวมันจะกลับเข้าไป ICU ใหม่คือหมายความว่าส่วนมากเพราะหนูนั่งอยู่ตรงนั้นมาเกือบ2 เดือนใช่ไหมคะหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าอยู่อย3เนี่ยหนูจะย้ายให้เร็วที่สุดคือย้ายไปห้องพิเศษหนูก็ขอย้ายไปห้องพิเศษภายในประมาณ7 วันคือขออยู่ห้องพิเศษเลยเสร็จแล้วมันก็ดีขึ้นแต่ว่าปอดเนี่ยมันทะลุทั้งหมด9 รูนะที่นอนอยู่ในโรงพยาบาลมันทะลุ9 รูเสร็จแล้วไอ้9 รูเนี่ยมันก็ไม่ปิดสักทีลมรั่วมันออกตลอดก็มานอนพักฟื้นอยู่2 เดือนเสร็จแล้วรักษามาก็เป็นปกติอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรหมอยังไม่สรุปหมอท่านอาจารย์ยิ่งยศถามกับคนนี้เขาถามเลยท่านอาจารย์ยิ่งยศถามมากเลยคุณโชคดีมากเลยไม่ทราบว่าคุณไปบนอะไรมาเขาก็ไม่คิดว่าคุณจะรอดหนูก็เลยบอกว่าคุ
คนที่เป็นไตน่ากลัวซึ่งตัวสามีเองเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนไตมา11 ปีรถไม่เคยขับรถนะคะ ข้าวนี่หิ้วปิ่นโตไปกินทำงาน ไม่เคยไปต่างจังหวัดที่ไกลๆแล้วก็ไม่เคยไปศูนย์การค้าที่แบบไอ้นี่เลย ไปทำงานนี่ก็จะแบบก็คือดูแลสุขภาพมากเล เป็ ย นตำรวจ เป็นตำรวจไม่ใช่เหรอคะ ไม่ใช่ค่ะเขาอยู่สอบสวนเขาจะอยู่ห้องของเขา อ๋อ แล้วเขาก็หิ้วบินโตไปกินข้าวที่ทำงานทำกับข้าวไปกินเอง แล้วเขาก็เป็นอยู่อย่างนี้ยมาตั้งแต่เปลี่ยนไตนะคะแต่ว่าเขามีครั้งนั้นน่ะที่เขาเป็นโดยที่เขาเป็นเฉยๆขออนุญาตถามแทนทุกท่านได้ป่ะคะ ใช่ เนื่องจากว่าเราเป็นกลุ่มที่เรียกว่าให้การสนับสนุนทางจิตใจเนาะ ใช่ ขอ ก็ ถาม คือ ว่าขอถามภรรยา อืม ว่าตอนช่วงที่คุณหมอบอกว่า ไม่รอดใช่ไหมถามได้เลย อะ นะ ไร คะ เป็น คือตอนนั้นไม่ใช่หมออย่างเดียวนะคะ หนูไม่เคยคือหมอบอกครั้งแรกเลยว่าไม่รอดแต่หนูก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่หมอบอกครั้งแรก แต่ว่ามันจะมีประมาณ5 ทีมคือทีมแต่ละโรคไม่เหมือนกัน หนูไม่เคยถามหมอท่านไหนเลย ได้แต่คิดแต่ว่าขอแค่หมอแค่ว่าให้หนูอยู่24 ชั่วโมงเพราะห้องตรงนั้นเขาไม่ให้อยู่ใช่ไหมคะขอแค่ว่าให้หนูอยู่24 ชั่วโมงหนูจะเป็นคนเฝ้าคนเดียวที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะหน้าห้อง2 กล้อง24 ชั่วโมงแล้วขออนุญาตคุณพยาบาลเข้าไปรูปสามีทุกชั่วโมงแค่นั้น เพราะว่าถ้าไม่รอดก็คือขออยู่แค่นั้นเองแล้วก็หมอเนี่ยจะไม่เคยเดินไปถามเลยว่าเป็นยังไงอะไรยังไงเพียงแต่ว่าให้ท่านรักษาเต็มที่แล้วเราก็ทำใจเผื่อไว้แต่ในใจส่วนลึกคิดว่ารอดคือคนเดียวเลย ลูกสาวเนี่ยบอกว่าแม่ทำใจแม่กลับไปบ้านนะเพราะเป็นมะเร็งอยู่หัวยังร้อนอยู่เลยต้องให้คีโมได้บอกว่าแม่ลูกสาวบอกว่าแม่พยาบาลเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไม่เหลือใครเลยเขาพูดจริงๆเขาให้กลับไปบ้านคนหนึ่งเดี๋ยวหนูจะไม่เหลือใครเลย เพราะว่าพ่อแย่มากอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกเชื่อแม่นะพ่อต้องอยู่ แล้วอยู่จริงๆพี่แล้วเนี่ยกลับมาเป็นสภาพ เป็น แม่ ความเข้มแข็ง ใช่หนูมีความรู้สึกว่าคนเป็นโรคไตไม่ตายแล้วหนูเป็นมะเร็งด้วยนะ หนูเป็นมะเร็งตอนนั้นกำลังจะให้คีโมด้วยนะคือเป็นพร้อมกันเลย แล้วก็พยาบาลทุกคนเห็นสภาพแล้วเนี่ยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาพูดไม่ออกใช่ไหมเขาคิดว่าไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนซึ่งเรามาเจอตอนหลังเนี่ยเรามาเจอเขาเนี่ยเขาบอกเลยว่าไม่น่าเชื่อเลยเขาพูดจากหัวใจจริงว่าตอนนั้นน่ะเขายังคุยกันเองเลยว่าไม่รู้ว่า2 คนเนี้ยใครจะตายก่อนใช่ก็เลยบอกว่าเป็นไตนะไม่ตาย แต่ว่าอยู่ที่ใจเพราะว่าเขาเป็นเนี่ยตั้งแต่ลูกสาวนะ ประมาณป .4 ลูกชายอยู่อนุบาลแล้วก็ลูกคนเล็กอยู่ในท้องแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจะอยู่ยังไงเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานเราเป็นแม่บ้านใช่ไหมสามีทำงานคนเดียว แล้วลูกยังเล็กหมดเลยนะ แล้วก็มีความเตรียมพร้อมในชีวิตมาตลอดเวลาเลยจนลูกมาเรียนอยู่จุฬาเพราะว่าลูกสาวเนี่ยรู้จักที่เดียวคือมหาลัยจุฬามาฟอกไตกับเรา คือเราจูงมาด้วยตั้งแต่ป .4 ก็พอเวลา4 ชั่วโมงใช่ไหมเราก็พาลูกเราไปมหาลัยเราก็จะสอนว่าลูกต้องเข้าตรงเนี้ยนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันใกล้ที่สุดทีแรกจะให้ลูกเป็นพยาบาล เขาก็ทำได้ ทีแรกจะให้ลูกเป็นพยาบาลนะที่จุฬาเพราะมีความรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยพ่อต้องกลับมาฟอกไตลูกเป็นพยาบาลที่นี่พ่อจะได้ฟอกที่นี่ลูกบอกว่าแม่ไม่เอาหรอกเป็นพยาบาลเดี๋ยวหนูขอเรียนจุฬาแล้วกันแล้วเขาก็เรียน สุดยอดชอบคำนี้ค่ะเป็นไตอย่างไม่ตาย ไม่ตายอยู่ที่ใจแล้วเป็นไตไม่ต้องกลัวจนนะคะ ไม่ต้องกลัวจน อยากจะขอโทษนะคะคุณอะไรนะคะชื่อเล่น ชื่อสุนีเพราะหนูเป็นมะเร็งด้วยพี่เดี๋ยวหนูต้อง คุ มา ณ กิ สุ น นีไว้ครั้งหน้าให้คุณพัฒนาตรวจ ใช่เพราะว่าหนูเป็นเยอะ ดีเลยถ้าโอกาสหน้ามี มีประชุมใหญ่